รียนรู้เรื่องสระกันเถอะสระอสระอเสียงยาวแต่เขียนสั้นจำได้เร็วพลันมีแค่ตัวเขียนง่ายจำง่ายอย่างบุรีร้องมาเรียนสระอสนุกพร้อมกันกอสระออ่านว่ากอกอสระอไม่เอกอ่านว่ากอกออนนไม้เอกอ่านว่ากอนกออนนไม้โทอ่านว่ากอนรอของอสนุกกับสระอมีพยัญชนะและตามได้ออกเท่านี้ง่ายไหมถ้ามีตัวสะกดก็ใส่ตามเข้าไปได้แล้วยังไงสระอง่ายจังสระอมีตัวพิเศษอยู่นะถ้ามีร้อนอยากเป็นตัวสะกดสระอจะลดรูปหายไปหมดเหลือพยัญชนะกับตัวสะกดคือตัวรอมาดูสระอเป็นตัวสะกดกลอนประตูลาก่อนก้อนหินถ้าแบบลดรูปมีตัวรอเขียนให้ชินก่อนบินขอผ่อนสัญจรกออกรอดอ่านว่าก่อนพออกรอดอ่านว่าพรจออกรอดอ่านว่าจอนนี่คือสระอแบบลดรูปไงกอของอสนุกกับสระอมีพยัญชนะและตามได้ออกเท่านี้ง่ายไหมถ้ามีตัวสะกดก็ใส่ตามเข้าไปได้แล้วง่ายๆสระอง่ายจังกอกอกไม่เอกกอนกรไม่เอกก่อนกอนกรไม่โทก้อนสระอเรียนง่ายเขียนอยากใช้มาสระอหลากหลายเรียนรู้สระอได้มากมายสนุกได้จำง่ายได้ทุกคนกอของอสนุกกับสระอมีพยัญชนะแล้วตามด้วยอเท่านี้ง่ายไหมถ้ามีตัวสะกดก็ใส่ตามเข้าไปได้แล้วนี่ไงสระอง่ายจังสระอเมียนง่ายเขียนไม่ยากมีใช้มากคำอ่อนหลากหลายเรียนรู้สระอได้มากมายสนุกได้จำง่ายได้ทุกคน